เตรียมรับแรงกระแทกทางการเมืองคลื่นยักษ์สึนามิหรือแค่คลื่นกระทบฝั่งคดีศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลเซียนการเมืองฟันธง1,000%ไม่รอดยุบพรรคเนื่องจากพยานหลักฐานและข้อกฎหมายแน่นหนาเหมือนมัตราสั่งก้าวไกลในคดีล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่เป็นศาลตั้งต้นยุบพรรคจากฝีมือธีรยุทธสุวรรณเกษรทนายความอิสระมือสังหารก้าวไกลคนชงเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเด็ดปีกพิธาลิ้มเจริญรัตน์บ่อมก้าวไกลแหลกเป็นจุนฐานความผิดดันไปเสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเพื่อยกเลิกมาตรา112รวมถึงใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งทั้งยังไปปลุกปั่นสาวกให้หลงเชื่อแบบผิดเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองจนในที่สุดศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์สั่งให้เลิกการกระทำดังกล่าวเพราะเป็นการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาแปดเปื้อนการเมืองหวังผลคะแนนเสียงและประโยชน์ทางการเมืองให้ชนะการเลือกตั้งทั้งยังลากประชาชนมาเป็นคู่ขัดแย้งกับสถาบันเนื่องจากตามรัฐธรรมนูญพระมหากษัตริย์ต้องดำรงฐานะอยู่เหนือการเมืองและความเป็นกลางทางการเมืองจึงถือว่ามีเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายหากจำกันได้ก่อนศาลรัฐธรรมนูญปิดจ็อบก้าวไกลคดีล้มล้างการปกครองได้ฟังพยานที่มาให้ปากคำด้านรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์อาทิดร.รณกรบุญมีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศาสตราจารย์กิตติคุณวิทิตมันตาพรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรองศาสตราจารย์ดร.ภูริฟูวงเจริญมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และรองศาสตราจารย์ดร.สุภมิตรปิติพัฒน์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรวมไปถึงฝั่งข้อมูลจากหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงและกฎหมายภาครัฐอาทิผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติสภาความมั่นคงแห่งชาติอัยการสูงสุดและศาลยุติธรรมก่อนจะทุบโต๊ะมีมติเป็นเอกฉันท์9-0ลงดาบแรกหลังจากนั้นคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในฐานะที่เป็นองค์กรกำกับดูแลพรรคการเมืองไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางชงเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญลงดาบ2สั่งยุบพรรคและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลโดนหางเลขไปถึง11คนเอกสารหลักฐานที่กกต.ใช้ฟันดาบ2ก็คือคำวินิจฉัยคดีล้มล้างการปกครองที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์แต่เหมือนได้ยินแต่ไม่ฟังก้าวไกลงัด9ข้อใส่เต็มข้ออัดศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจยุบพรรคและกกต.ยื่นคำร้องไม่ชอบด้วยกฎหมายสิ่งที่ก้าวไกลต้องพึงสังวรโดยเจตจำนงยุบพรรคการเมืองคือการลงโทษพรรคการเมืองที่ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองและรัฐธรรมนูญได้วางกลไกกำกับควบคุมพรรคการเมืองให้ดำเนินไปภายใต้กรอบกฎหมายโดยให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจหน้าที่พิจารณาตัดสินยุบพรรคได้โดยเฉพาะการยกเลิกหรือแก้ไข112จงใจแยกสถาบันพระมหากษัตริย์กับความเป็นชาติไทยออกจากกันแม้ก้าวไกลจะโต้แย้งว่าร่างแก้ไขมาตรา112ยังไม่เข้าสภาจึงเป็นได้แค่ความคิดหรือความผิดยังไม่สำเร็จแต่อย่าลืมว่าก้าวไกลพยายามใช้กลไกสภาบรรจุวาระมาตรา112ให้ได้เพียงแต่ยังไม่บรรลุเป้าหมายยังไม่รวมถึงการเคลื่อนไหวนอกสภาที่ทำกันเป็นขบวนการด้วยความพยายามย้ายหมวดความผิดออกจากหมวดความผิดต่อความมั่นคงของรัฐลดอัตราโทษลงให้เบาวิวซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไว้ชัดเจนว่าเป็นการกระทำที่อันตรายต่อความมั่นคงของรัฐใช่หรือไม่1 ใน 11 กรรมการบริหารพรรคที่มีอันจบเฮคนที่น่าจะช้ำชอกใจสุดเห็นจะเป็นปฏิพัฒน์สันติพาดาที่ไม่รอดผลพวงคดียุบพรรคก้าวไกลแม้ถูกขับออกจากก้าวไกลไปสิงสถิตอยู่พรรคเป็นธรรมเพื่อแลกกับได้นั่งเก้าอี้รองประธานสภาคนที่1ต่อและเพื่อให้ชัยธวัฒน์ตุลาธนพรรคพวกตัวเองได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านมุมมามกินรวบ2เก้าอี้ทั้งเก้าอี้รองประธานสภาและผู้นำฝ่ายค้านโดยไม่สนใจมารยาทการเมืองเพราะรัฐธรรมนูญมาตรา106ระบุชัดผู้นำฝ่ายค้านจะต้องเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองในสภาที่มีสมาชิกพรรคต้องไม่สามารถไปทางขาควบตำแหน่งรองประธานสภาได้มิหนำซ้ำชัยธวัฒน์ตุลาธนก็สารภาพต่อหน้าสื่อเองว่าขณะนี้เริ่มได้กลิ่นทะแม่งว่ามีงูเห่าส้มเตรียมแพ็คกระเป๋าย้ายข้ามขั้วไปซบพรรคร่วมรัฐบาลสลายขั้ว
แต่ก็ยังทำปากแข็งว่าสสก้าวไกลส่วนใหญ่ยังอุดมการณ์เข้มแข็งไม่แปรพักเพราะทุกคนตีจากก้าวไกลเลือกตั้งสมัยหน้าสอบตกทุกรายณวันนี้ไม่รู้ศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ขาดยุบหรือไม่ยุบพักแต่ไม่ช้าก็เร็วได้รู้กันว่าเมื่อไหร่จะถึงเวลามัตราสังก้าวไกลหามไปขึ้นเมนชาปนกิจยุบพักฝูงงูเห่าส้มเตรียมแพ็คกระเป๋าเพ่นหนีย้ายข้ามขั้วหรือรอดตายหมู่โดยปาฏิหาริย์มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ